วันนี้จะพาทุกคนมาดูร้านตุ๊กตาที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยนะครับร้าน At First สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะครับร้าน At First นี้จะมีสาขาอยู่หลายสาขาเลยนะครับตามห้างต่างๆในกรุงเทพตัวแรกนะครับมอนชิชินะครับมอนชิชิก็มีมาให้เลือกหลายตัวเลยนะครับเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นมีทั้งตุ๊กตาพวงกุญแจแล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับมีสมุดโน้ตมีหมอนใครที่เป็นแฟนคลับของเจ้ามอนชิชินะครับสามารถเข้ามาเลือกดูได้เลยนะครับสินค้าจริงมีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลยครับไปกันต่อที่แคร์แบร์นะครับแคร์แบร์มีให้เลือกทุกแบบเลยนะครับตั้งแต่เก่าจนถึงตัวใหม่ล่าสุดนะครับส่วนตัวนี้เป็นคอลเลคชันของคริสต์มาสก็มาเลือกซื้อได้เลยมีกล่องสุ่มด้วยนะครับกล่องสุ่มนี้เพิ่งมาใหม่กล่องละ420 บาทถ้าใครอยากได้ไปดูได้ที่ร้าน At First เลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพวกตุ๊กตาตัวเล็กๆที่เอามาทำเป็นพวงกุญแจหมีเนยนะครับมีตัวนี้เอสเตอร์บันนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าชายน้อยนะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกเยอะเลยครับสามารถแวะเข้าไปดูได้นะครับที่ร้านนี้การกล้วยก็มานะครับพวงกุญแจจะเยอะมากๆนะครับราคาก็ไม่แรงมากภายในร้านกว้างนะครับมีสินค้าให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้ากล้องถ่ายรูปเล็กๆนะครับน้ำหอมก้านไม้หอมอันนี้ก็เป็นกระบอกน้ำน่ารักนะครับเป็นลายการ์ตูนแบบน่ารักมากนะครับถ้าใครที่กำลังมองหาพวกของขวัญเอาไปให้เป็นพวกวันเกิดเพื่อนปีใหม่งานแต่งงานครบรอบนะครับสามารถแวะมาดูได้ที่ร้านนี้เลยร้าน At First นี่จะมีสาขาหลักๆอยู่ที่ MBK นะครับ MBK Center แล้วก็มีที่ Fashion Island มีที่เมกะบางนานอกจากนี้ยังมีเป็น Pop Up Store นะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็ดุสิตเซ็นเตอร์พาร์คสามารถแวะเข้าไปดูได้หรือใครจะช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถเข้าไปดูใต้คลิปได้ใครอยากได้ตัวมอนชิชิหรือว่าแคร์แบร์สามารถกดดูในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปพาเที่ยวดูของแบบน่ารักแบบนี้อีกสามารถกดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูร้านใหม่ๆที่เปิดใหม่ๆนะครับจะถ่ายมาให้ดูแบบนี้เลยอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดถูกใจกันไว้ด้วยครับหรือใครจะคอมเมนต์ก็ได้ครับขอบคุณครับ